ายๆกันแล้วก็ปล่อยมันไปปล่อยมันเล่นไปคนละแบบเลือกซ้ายแล้วอัพทีนึงอัพทีขวาแต่การความเร็วมันจะไม่เท่ากันนี้ซ้ายขวาเป็นนักบินก็เขาไล่ออกมาเป็นอย่างเงี้ยคนดูก็ลุ้นขนาดหลังช้านะขวาเลยขวาอัพก็พยายามให้มันต่ำลงมาหน่อยแล้วเดี๋ยวไปสูงจริงๆนะระวังทุกคนแล้วก็พยายามดึงต่ำแต่โดนต่ำก็เลยเนี่ยจะบินตัวนี้ต่อไหมครับ ตัวไหน ที่จะ